지금 이전 4경기, 그리고 저희들 리그 병행으로 인해서 이원화를 계획하고 지금까지 실행을 했었는데, 사실 선수들 열심히 해줬지만, 결과가 그렇게 좋다고 생각되지는 않습니다. 그래서 이제는 리그도 이제 거의 마무리됐고, 그래서 내일은, 저희들이 가동할 수 있는 최대한의 어떤 베스트 멤버를 내서, 경기를 할 계획입니다. 그리고 저희는 지금 현재 2위를 달리고 있지만 내일 경기가 또 16강에 진출하기 위한 가장 중요한 경기고 또 득점 또한 또 많이 필요하기 때문에 여러 가지로 고려를 해서 내일 선수들 지금까지 뛰었던 저희들 선수들 최대한 가동할 생각입니다. Yeah, tomorrow will be our fourth game of the Champions League 2. Before we had to participate in our league and the Champions League, we had to do some rotation of the players, but that's why we didn't have some good result how we waited. But now is our K League is almost over, and that's why we can give our best tomorrow with our best players. And how we are in the second position of the Champions League, we have to bring the good result with many goals. That's why we will try to do our best with our best players tomorrow in the game. 앞서 감독님이 말씀하셨다시피 많은 득점이 필요하고 또 좋은 결과가 필요하기 때문에 방심하지 않고 경기 초반부터 저희의 템포를 찾아가지고 최대한 좋은 경기를 할 수 있도록 기도하겠습니다. How our head coach said, tomorrow's games we need the good result and many goals. That's why we try to focus all things in this game to achieve our objective tomorrow. 득점을 하기 위한 어떤 기회를 만드는 것도 중요하고 득점을 해야 되는 것도 중요하지만 사실 이게 모든 팀이 갖고 있는 숙제라고 생각합니다. 득점이 쉽게 될 때도 있고 그렇지 않을 때도 있는데 요 근래 들어서 득점이 조금 저조한 건 사실입니다. 그러나 이걸 선수들한테 부담을 준다든가 하는 것보다는 저희들 경기를 저희들 준비한 대로 하면서 공격수들에게 조금 더 집중하라는 어떤 그런 이야기가 굉장히 제한적으로 할 수밖에 없는 상황이고 또 내일도 우리가 득점을 많이 하는 것도 중요하지만 꼭 결과를 내야 하는 어떤 그런 부분이기 때문에 선수들이 그 부분을 전부 인지하고 있고 또 최선을 다할 거라 생각하고 있습니다. Make a goal in the game will be like homework for every head coaches, but I don't want to give some pressures to our players to make many goals. First, our purpose in the tomorrow's game is bring the good result. That's why we try to focus to achieve the first purpose. After this, we will try to do the more goals. はい、まず私が、この BGP の監督になってから、そんなに時間は経ってないので、でも試合を何試合かやった上で、選手を見極めながら、あと、今回の試合に関してどういうふうに戦えばいいかというのを、練習はしてきました。จากที่ได้มาคุมทีม BGPU นะครับก็มีเวลาไม่มากก็พยายามทำเต็มที่เพื่อดูนักเตะทุกคนที่มีความสามารถในการซ้อมทุกครั้งแล้วก็พยายามเตรียมทีมให้ดีที่สุดเท่าที่ทำได้ครับครับก็จริงๆก็เตรียมความพร้อมมาได้ดีครับแล้วก็พร้อมที่จะทำการแข่งขันกับโปฮังในวันพรุ่งนี้แน่นอนครับอาจจะเป็นเกมที่ยากเพราะว่าเราต้องมาเยือนด้วยเรื่องสภาพอากาศอะไรเงี้ยแต่ว่านักเตะทุกคนก็พร้อมลงไปทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดแล้วก็สิ่งสำคัญเราก็จะคว้า3คะแนนเพื่อแฟนบอลกลับประเทศไทยให้ได้ครับผมค่ะขออนุญาตถามทั้งโค้ชแล้วก็น้องเท่นะคะคือเกมวันพรุ่งนี้มีอะไรที่เตรียมตัวมาเป็นพิเศษหรือระมัดระวังเป็นพิเศษบ้างไหมคะまず先ほども言いましたけど私がこの、クラブの監督になってから、そんなに時間は経ってない中試合がずっと続いてましてで少し守備の方の組織を作る練習っていうのを
数多くやってきています。なので、それが実際の明日のゲームで、見せられればいいんじゃないかなというふうには思っています。 ก็อย่างที่บอกกล่าวไว้เมื่อสักครู่เนี่ยครับเพิ่งมาคุมทีม BGPU ได้ไม่นาน แต่ก็มีเกมที่ค่อนข้างต่อเนื่อง เลยเรายังไม่สามารถปรับเปลี่ยนหรือทำอะไรได้เยอะเท่า เราก็ทำเท่าที่ทำได้ในตอนนี้ก็คือพยายามเน้นเกมรับ แล้วก็คิดว่าพรุ่งนี้เราก็จะแสดงความสามารถให้เต็มที่ที่เราได้ซ้อมมาทั้งหมดนะครับ ครับก็นั่นแหละครับอย่างที่โค้ชบอกไปครับ เราก็ต้องเล่นให้รัดกุมที่สุดครับ แล้วก็แน่นอนครับเราต้องการผลการแข่งขันที่ดี แล้วก็ระบบแท็กติกก็โค้ชก็ได้เตรียมมา แล้วก็เชื่อว่าทุกคนที่ได้รับโอกาสลงในวันพรุ่งนี้น่าจะทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีที่สุดครับผม คำถามสุดท้ายค่ะตอบเท่าที่ตอบได้นะคะ อยากให้พูดถึงโอกาสเข้ารอบ มองถึงโอกาสเข้ารอบไว้ไหมคะ はいそうですね、次のラウンドに行くためには、やはりしっかり勝ち点3を取らなきゃいけないというふうには思っているので、そういう試合と位置づけて、今日の明日の試合は戦いたいなというふうに思っています。 ก็ใช่ครับสมมุติถ้าเราอยากจะเข้ารอบยังไงก็เราก็ต้องเก็บ3แต้มให้ได้ในวันพรุ่งนี้ก่อนเป็นอย่างแรกก็คือต้องเตรียมตัวแล้วก็สภาพทีมไม่พร้อม แล้วก็เราก็จะค่อยไปโฟกัสกับเกมต่อไปอีกทีครับขอบคุณครับ I think there's no any other questions. So thank you for the Masanata head coach and the Jordan Stark players. So thank you. はい